วันหนึ่งโลกใบนี้ของเราเปลี่ยนไปหากวันหนึ่งโทรศัพท์ไม่มีให้ใช้หากวันหนึ่งบ้านที่อยู่จู่ๆหายไปเราจะอยู่ยังไงรู้แล้วรอดตอนภัยจากคลื่นสึนามิลมเย็นสบายดีนะจ๊ะกู้คุณตาคุณยายไปพายเรือเล่นถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมน้ำทะเลถึงลดลงอย่างรวดเร็วล่ะเจ้ากู้เป็นอะไรอ่ะเหตุการณ์แบบนี้ไม่เป็นเรื่องปกติอาจเกิดคลื่นสึนามิได้รีบวิ่งออกจากชายหาดให้ห่างที่สุดแล้วถ้าเป็นไปได้ให้รีบวิ่งขึ้นที่สูงรีบบอกทุกคนเร็วได้ปลาพวกเราอันตรายรีบหนีเร็วสึนามิกำลังมาสึนามิกำลังมาเหรอให้ขึ้นที่สูงย้ำให้ขึ้นที่สูงให้ขึ้นที่สูงย้ำให้ขึ้นที่สูงนั่นเดินตามป้ายเส้นทางอพยพให้ขึ้นที่สูงสึนามิเหรออยู่ไม่ได้พวกเราสึนามิกำลังจะมาเฮ้ยไปเร็วหนีสึนามิเร็วเข้ามีสึนามิให้ขึ้นที่สูงย้ำให้ขึ้นที่สูงขอเตือนภัยสึนามิดังเราอยู่บนผิวน้ำต้องพายเรือไปบริเวณน้ำลึกให้ห่างจากฝั่งเพื่อความปลอดภัยจัดตาช่วยกันจับช่วยกันเร็วแจวสภาพดูไม่ได้เลยดีนะที่หนีทันใช่น่ากลัวจังเลยโชคดีจังที่เรารู้ก่อนขอบคุณความดีนะครับเรารอดแล้วนะยายใช่รอดแล้วได้ยินคำประกาศเตือนเนื่องจากภัยสึนามิไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแต่เกิดแล้วเสียหายเยอะจึงควรช่วยกันบอกต่อลูกหลานอย่าลืมบอกต่อๆกันไปให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ